คุณผู้ชมดูดอกไม้สวยๆมองหน้าต่างข้างบ้านเมื่อวานเขามีงานแต่งกันส่งดอกไม้ไปให้FCท่านผู้ชมนะคะงามพี่น้องคนชอบดอกไม้คนสวยก็ต้องอยู่กับดอกไม้แม่นบ่ค่ะ